สุดเลยนะครับตัวนี้หลายๆคนที่มี AVR หรือว่าตัว Power Amp ของ OnGear เนี่ยส่วนใหญ่จะเจอปัญหาเรื่องความร้อนเนาะยิ่งเป็นโมเดลเก่าๆที่ยังไม่มีพัดลมปัญหาที่เจอก็คือแบบพอเปิดไปไอ้ตรงนี้มันร้อนมากนะครับเสียงดียอมรับว่าดีจริงแต่ว่าความร้อนเนี่ยปัญหาสุดๆเลยเราต้องเอาพัดลมไปเป่ามันแต่วันนี้เราจะมาโมแล้วก็ใส่พัดลมจากนั้นเราจะไปลองฟังเสียงกันดูนะครับสำหรับหน้าตาตัว AVR ของเราที่เจ้าปัญหาของเราเนี่ยครับรุ่นนี้ TXSA 606X มันเป็น AVR ของญี่ปุ่นนะครับใช้ไฟ110โวลต์ต้องใช้หม้อแปลงจาก220มาเป็น110นะครับเป็นสเต็ปดาวนะตัวนี้500วัตต์เลยนะครับแปลงไฟลงมาเพื่อให้มันสามารถใช้งานได้นะตัวนี้ภาคHDMI มันเสียนะแต่ว่าผมก็ตอนแรกว่าจะซ่อมมันแหละแต่ว่าคิดไปคิดมาเราใช้แค่ออปติคอลก็ได้แล้วนะครับเสียง 6.1 แต่เอาจริงๆเราทุกวันนี้เราไม่ค่อยได้เล่นพวก DVD เลยนะผมว่าก็จะไม่ใช้ภาค HDMI นะผมก็จะเอาสัญญาณออปติคอลจากทีวีมาเข้าด้านหลังเลยนะใช้สายตัวออปติคอลแทนนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะพาทุกคนมาโมดิฟายใส่พัดลมให้กับเครื่องมันดีกว่านะครับเพราะว่าเครื่องตัวนี้แค่เปิดเฉยๆเราไม่ค่อยได้ฟังเพลงหรือว่าอะไรแรงมากก็ความร้อนมันขึ้นเร็วผมว่าหาโมใส่พัดลมให้มันดีกว่าจุดที่ผมว่าจะใส่พัดลมก็จะเป็นตรงนี้นะพัดลมตัวนี้ผมลองใช้พัดลมคอม12โวลต์นะผมว่าจะลองวางแบบนี้นะครับจะลองวางตัวพัดลมให้มันเป่าฮีทซิงค์ไปประมาณนี้นะโดยใช้พัดลม12โวลต์นะครับตัวพัดลม3นิ้วมั้งตัวนี้3หรือ 3.5 นิ้วนี่แหละนะครับเนี่ยพัดลมตัวของคอมพิวเตอร์ทั่วไปนะครับเนี่ยเราก็จะเปิดแล้วก็เป่าไปประมาณนี้จุดที่ผมจั๊มไฟก็จะจั๊มจากจุดนี้นะครับไฟน่าจะประมาณ9โวลต์นะครับตัวนี้ใช้ไดโอด1ตัวแล้วก็ตัวหนึ่งเข้าหม้อแปลงเลยสายกราวเข้าหม้อแปลงเลยอะไรประมาณนี้นะจั๊มไฟผมก็จะจั๊มเอาจุดนี้แหละไฟมันมาประมาณ8โวลต์หรือ9โวลต์นี่แหละก็จะเอาไฟจุดนี้มาใช้เลี้ยงพัดลมเลยนะครับเพราะว่าพัดลมพวกนี้มันไม่ได้เป็นกินกระแสเยอะเท่าไหร่เนาะน่าจะไม่ไปกระทบกับวงจรหลักนะครับกระแสหม้อแปลงตัวนี้มันเรือๆอยู่แล้วผมว่าจุดอ่อนของวงจรพวกนี้มันเรื่องความร้อนเลยครับเพราะว่ารุ่นใหม่ๆเท่าที่ดูจะเห็นมีเขาติดพัดลมมาให้เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมจะมาลองเปิดเทสกันดูว่าพัดลมตัวนี้เวิร์กหรือเปล่าหรือบางทีผมอาจจะเปลี่ยนมาใส่พัดลมตัวของตัวนี้นะครับพัดลมตัวนี้เป็นพัดลมตู้เย็นเลยนะ12โวลต์เหมือนกันก็จะเอากาวร้อนแปะลงแล้วก็ผมว่าน่าจะใช้ได้อยู่นะครับตัวนี้ Airflow อาจจะดีกว่าเราอาจจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวลองเปิดพัดลมดูมันก็จะมีพัดลม5โวลต์ที่มากับแท่นวางโน้ตบุ๊กแบบนี้ผมว่าสอดเข้าตรงนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับมันมีที่วางอยู่นะจุดนี้นะครับเนี่ยผมว่าเอาลงไปตรงนี้ให้มันเป่าฮีทซิงค์ก็ได้นะแต่ต้องแกะแผงข้างหน้าออกหน่อยเนาะนี่นะครับจุดที่มันจะอยู่ได้ก็อยู่ประมาณนี้แล้วก็เป่าฮีทซิงค์แล้วก็ใช้ไฟ5โวลต์นะครับตัวนี้แต่ลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ข้อดีของมันคือเสียงเบานะครับเสียงเงียบมากนะครับแต่วันนี้เราจะลองใช้ตัว12โวลต์ดูก่อนนะครับผมจะลองเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดสวิตช์ดูนะครับเนี่ยพอเปิดเครื่องมันก็เริ่มทำงานแล้วนะครับพัดลมของเราผมว่าตัวนี้ก็ได้อยู่นะลมก็แรงนิดนึงอยู่นะครับแต่พัดลมมันก็ติดตลอดเวลาเนาะ
ก็ลมถือว่าแรงโอเคอยู่นะครับหรือว่าเราจะใช้ตัวนี้ดีว่าตัวนี้ 0.3 แอมป์มันจะกินกระแสมากไปเนาะเนี่ยครับพัดลมของเราหรือว่าเราจะใช้พัดลมตัวของตู้เย็นตัวนี้ลองดูไหม วางประมาณนี้ปึ๊บเข้าไปผมว่าตัวนี้ Air Flow น่าจะแรงกว่านะเดี๋ยวลองปลดดูว่าเสียงมันจะดังแค่ไหนนะครับก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ก็จะลองทำการบัดกีใส่ดูนะครับว่าลมมันเป็นยังไงเสียงดังหรือเปล่าตัวเดิมมันก็พอได้นะแต่ว่าผมว่าลมมันเบาไปนิดนึงด้านหนึ่งผมบัดกีใส่หม้อแปลงเลยนะครับแล้วก็ฝั่งบวกผมก็จะใช้ไดโอดโอเคมาเช็คแรงลมกันครับก็มีเสียงเบาๆนะลองเปิดสวิตช์ดูครับปึ๊บลมเป็นไงบ้างโอเคสรุปว่าใช้พัดลมคอมดีกว่าครับพัดลมตัวของตู้เย็นรู้สึกว่ามันเหมือนว่าไฟมันไม่พอแหละเราก็จะยึดด้วยปืนกาวแบบนี้นะครับกาวแท่งนี่แหละ ยึดแท่นมันนะครับยึดตรงตูดตรงนี้แหละเข้าไปผมว่าน่าจะอยู่นะมันไม่รับน้ำหนักรับบทบาทอะไรมากขนาดนั้นนะครับก็จะยึดประมาณนี้ปืนกาวร้อนๆแล้วลงประมาณนี้เวลาเราออกก็จะได้เอาออกได้ง่ายด้วยเนาะจะได้ไม่นั่นเกินไปยึดใส่หัวน็อตผมว่าแค่นี้ก็น่าจะอยู่แล้วเนาะหน้าตาเครื่องเราก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มีพัดลมนะครับเป่ามาฮีทซิงค์ตรงนี้นะทีนี้แอร์โฟลว์มาประมาณนี้แล้วก็ระบายขึ้นแล้วก็ตอนนี้ก็เข้ามาโซนพวกโซนนี้นะครับค่อนข้างร้อนนะครับพวกตัวพวกภาค DSP อะไรพวกนี้ร้อนมากนะครับตัวนี้ร้อนหมดเลยเดี๋ยวเราไปลองเครื่องกันดูครับทีนี้พัดลมมันก็จะทำงานประมาณนี้นะครับเสียงเบานะครับเบามากแต่ Air Flow ก็โอเคอยู่ลมก็จะดูดจากฝั่งนี้แล้วก็ไปโอเคเครื่องของเราครับเมื่อเช้าเราทำความสะอาดไปแล้วนะตัววอลลุ่มข้างหน้ามันเหมือนไม่ค่อยดีนะครับก็ไปทำความสะอาดใหม่ก็หมุนได้ปกติแล้วเดี๋ยวเราไปลองเครื่องกันนะครับเรียบร้อยสำหรับด้านหลังเครื่องนะครับรุ่นนี้มันเป็นระบบ 7.1 นะเห็นไหมครับแต่ตอนนี้ผมใช้ช่องตัว Optical นะครับต่อจากตัวทีวี Samsung ตัวนี้นะครับต่อช่อง Optical เข้าเป็นสัญญาณดิจิตอลเนาะมันก็ถอดรหัสได้นะครับนี่เครื่องเราทำงานแล้วนะครับนี่เราต่อพัดลมให้นะครับวันนี้เดิมเครื่องมันร้อนนะเดี๋ยวเราจะปิดฝาเครื่องแล้วก็ลองเล่นดูสักชั่วโมงหนึ่งว่าความร้อนมันจะสูงหรือเปล่านะครับทีนี้
คตรสุดเลยนะครับตัวนี้ Dolby Digital โคตรโหดเลยเสียงโอเคครับหลังจากเราทดสอบมาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับผมก็เปิดเพลงเปิดหนังดูมาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วสังเกตดูความร้อนตรงนี้เอามือจับได้นะครับทีนี้ก่อนที่ผมจะทำเนี่ยตรงเนี้ยร้อนมากนะถ้าเปิด2ชั่วโมงนี่แบบเหมือนว่ามันอมความร้อนนะครับแล้วพอเราใส่พัดลมตรงนี้เย็นเลยนะเนี่ยจุดนี้คือจุดดูดลมเข้าแล้วก็เป่าตรงนี้ออกนะครับโซนที่เป็นฮีทซิงค์ตัวนี้แต่ก่อนนี่คือร้อนมากแต่โซนที่เป็นพวกชิปตัว DSP ก็ยังอุ่นๆอยู่นะครับตอนนี้เราเปิดมาประมาณเกือบชั่วโมงกว่าแล้วสำหรับใครมีเครื่องรุ่นนี้อยู่ก็ผมว่าเพิ่มพัดลมเข้าก็เป็นทางเลือกที่ดีให้เครื่องเรามีอายุที่ยืดอายุขึ้นเนาะรุ่นนี้ผมว่าเสียงยังดีอยู่นะครับแต่ก็จะมีเสียงพัดลมเพิ่มมานิดนึงเนาะถ้าสมมุติเราปิดแอร์แล้วปิดพัดลมอะไรต่างๆเหมือนมีเสียงพัดลมเบาๆอยู่นะครับแต่ว่าพอเราฟังเพลงหรือว่าดูหนังจริงๆเราต้องเปิดแอร์เปิดอะไรมันก็เสียงตัวนี้ถือว่ามันไม่ได้รบกวนการดูหนังอะไรขนาดนั้นนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่มีเครื่องเสียงที่มันร้อนๆเนาะหรือว่ามีเครื่องเสียงเก่าที่มันค่อนข้างร้อนแต่ว่าเราอยากปรับปรุงก็สามารถทำแบบนี้ได้นะเพิ่มพัดลมมันก็จะช่วยให้เครื่องเราสามารถทำงานได้นานขึ้นแล้วก็ประสิทธิภาพของเครื่องก็ยังใช้ได้อยู่นะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับไปแล้ว